วัสดีครับวันนี้จะมาทดสอบลำโพง2รุ่นด้วยกันทางซ้ายจะเป็นตัวบอพังนะครับรุ่น BGx 2652N ตัวนี้เป็นลำโพงแกนร่วมแบบ2ทางนะครับตัววูฟเฟอร์ทำมาจากวัสดุแบบ PE นะครับส่วนตัวขอบลำโพงเนี่ยทำมาจากวัสดุแบบซิลิโคนแบบนิ่มนะส่วนตัวทางขวานะครับจะเป็นตัว Hertz นะครับรุ่น DCX 165.3 ตัวนี้เป็นลำโพงแกนร่วมแบบ2ทางเช่นเดียวกันตัววูฟเฟอร์เนี่ยทำมาจากกระดาษนะครับส่วนตัวขอบลำโพงเนี่ยทำมาจากยางเช่นเดียวกัน2ตัวนี้จะแตกต่างกันในเรื่องของตัววัสดุที่เอามาทำเป็นวูฟเฟอร์นะครับเดี๋ยวเราจะมาทดสอบเสียงกันดูว่าจะให้เสียงเป็นยังไงบ้างนะครับอีกอย่างหนึ่งผมลืมบอกนะจากลักษณะภายนอกนะตัวขอบลำโพงนะของตัวบอพังเนี่ยจะมีความหนามากกว่าขอบตรงนี้หนากว่าแล้วก็บางส่วนตัว Hertz นะครับขอบจะมีความแคบกว่าแล้วก็แข็งนะครับแคบแล้วก็แข็งเนี่ยแสดงว่าเสียงกลางจะต้องเด่นชัดส่วนตัวนี้นะครับกว้างแล้วก็บางเบสน่าจะดีกว่าจะมาทดสอบดูว่าจะเป็นตามที่ผมพูดไว้หรือเปล่านะครับ
โอเคครับก็จบลงไปแล้วนะฮะสำหรับการทดสอบลำโพง2ตัวนี้นะครับตัวบอพังเนี่ยจะให้ในย่านเสียงเบสนะพูดถึงย่านเสียงเบสก่อนเบสจะลงได้ต่ำกว่าตัวเฮิร์ตนะครับเฮิร์ตจะค่อนไปทางมิดเบสก็คือได้แต่เบสกลางแหลมเนี่ยดีขึ้นไปเลยส่วนตัวนี้นะครับได้พอดีไม่เด่นอะไรมากมายนะฮะคือฟังได้เรื่อยๆสบายเลยถ้าเน้นรายละเอียดเสียงพุ่งชัดเจนเนี่ยต้องมาทางเฮิร์ตนะครับอันนี้แล้วแต่ว่าใครชอบสไตล์เสียงแบบไหนนะฮะส่วนถ้าใครสนใจนะครับอยากจะเป็นเจ้าของลำโพง2ตัวนี้นะก็สามารถกดสั่งซื้อครับได้ที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะถ้าชื่นชอบการนำเสนอนะครับสิ่งนี้ก็สามารถกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์มาบอกกล่าวด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามและการรับชมสวัสดีครับ